สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 5 จะมานำเสนอเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยหัวข้อที่เราได้รับมอบหมายคือ การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีสมาชิกดังนี้ สวัสดีครับกับผมนายวีรพัฒน์สิวศักดิ์เลขที่11ครับ สวัสดีค่ะดิฉันนัทพิชเชษสุวรรณเลขที่18ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเซนยาวราเลขที่25ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัทธิชากันเฟืองเลขที่30ค่ะ โดยเราจะมาศึกษาในหัวข้อดังต่อไปนี้เชิญรับชมได้เลยค่ะ การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านำมาใช้ส่งสัญญาณเพื่อการสื่อสารได้แก่ การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่นำมาใช้ในการสื่อสารมากที่สุด มี 3 รูปแบบดังนี้ การสื่อสารโดยอาศัยไมโครเวฟเป็นคลื่นแม่เหล็กความถี่หนึ่งใช้ในการสื่อสารทั้งในระบบเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่และดาวเทียม การสื่อสารโดยอาศัยแสงนอกจากคลื่นวิทยุและไมโครเวฟแล้วยังสามารถนำมาใช้ในการสื่อสารได้ แต่แรงจากแสงไม่สามารถเคลื่อนที่วัตถุรูปแสงได้จึงทำให้ต้องมีอุปกรณ์เชื่อมต่อช่วย ในส่วนของสัญญาณอนาล็อกและสัญญาณดิจิทัล สัญญาณที่ใช้ในการสื่อสารมีอยู่2ชนิดก็คือ สัญญาณอนาล็อกและสัญญาณดิจิทัลนั่นเอง ในส่วนของสัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณที่มีค่าต่างๆของสัญญาณเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องตามเวลา ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงของความต่างศักย์ของสัญญาณอนาล็อกมีรูปดังต่อไปนี้ และในส่วนของสัญญาณดิจิทัลเป็นสัญญาณที่มีค่าต่างๆของสัญญาณเปลี่ยนแปลงเพียง2สถานะ เช่น มีหรือไม่มี ปิดหรือเปิด ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงของความต่างศักย์ของสัญญาณดิจิทัลนั่นเอง มีรูปดังต่อไปนี้ แต่การสื่อสารด้วยสัญญาณอนาล็อกมักจะประสบปัญหาความผิดพลาดของข้อมูลสารสนเทศที่ได้รับปลายทาง เมื่อเกิดการรบกวนจากสิ่งแวดล้อม เช่น เมื่อมีฝนตกฟ้าคะนอง และเมื่อมีเครื่องจักรทำงานที่บริเวณใกล้เคียง ตัวอย่างของสัญญาณอนาล็อกเมื่อมีสัญญาณรบกวนจะมีลักษณะดังรูป และเนื่องจากสัญญาณดิจิทัลมีค่าเพียง2ค่าเท่านั้น ถึงแม้จะมีการรบกวนจากสิ่งแวดล้อมบ้าง แต่การแปลงสัญญาณจะกลับมา จะสามารถแยกแยะสัญญาณดิจิทัลออกมาได้ง่ายทำให้ข้อมูลหรือสารสนเทศที่ส่งมาเหมือนกับต้นฉบับมากที่สุด ตัวอย่างลักษณะของสัญญาณดิจิทัลที่ได้รับปลายทางเมื่อมีสัญญาณรบกวนจะแสดงดังรูปดังต่อไปนี้ ด้วยสาเหตุพวกนี้นะครับ โทรทัศน์ที่ได้รับสัญญาณดิจิทัลจึงทำให้ภาพและเสียงมีความคมชัดมากกว่าโทรทัศน์ที่ได้รับสัญญาณจากอนาล็อก นอกจากนี้การสื่อสารด้วยสัญญาณดิจิทัลยังมีข้อได้เปรียบอีกหลายอย่าง เช่น ข้อมูลที่ได้รับจากสัญญาณดิจิทัลสามารถนำมาจัดเก็บได้อย่างง่าย สะดวก และสามารถนำไปประมวลผล ปรับปรุงแก้ไขได้หลายแนวทาง โดยข้อมูลยังมีลักษณะเหมือนกับต้นฉบับที่ส่งมาจากต้นทางอีกด้วย จากข้อได้เปรียบดังกล่าวนะครับ การสื่อสารด้วยสัญญาณดิจิทัลจึงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทำให้ระบบอุปกรณ์และแนวทางการดำเนินงานต่างๆ ในปัจจุบันส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลส่งผลกับวิถีดำรงชีวิตของผู้คนอย่างมาก จนกระทั่งได้มีการเรียกช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลกล่าวว่าการปฏิวัติดิจิทัลซึ่งได้รับการคาดการณ์ว่าจะส่งผลกับการเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมการศึกษาและด้านอื่นอีกมากมายในอนาคต สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราได้นำเสนอจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณครับ